โอเคฟังนะคือเรื่องมันเป็นงี้มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกก็เลยต้องฝึกและมุกตลอดฝึกและมุกตลาดฝึกและมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอจะชอบมันไหมถ้ามันเป็นคนไม่ค่อยตลกคนไม่ค่อยตลกเฮ้ยถูกแล้วเธอยังสงสัยที่พูดอยู่จริงไหมอันนี้มันเป็นใครก็บอกเลยว่าเธอจะเซอร์ไพรส์เรื่องที่ถูกใจฉันก็แค่มาพูดแต่กลัวเธอจะคิดหนักกว่าเธอได้รู้จักเขาดีกว่า ที่เขาก็รักจริงไม่เคยจะทอดหรือจะทิ้งไม่เคยจะทำให้ใครต้องเสียใจแต่เพราะว่าเขาไม่ขี้อายก็เลยไม่กล้าพูดออกไปได้แต่ฝากฉันมาถามว่าเธอจะดีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉัน